สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาดูอ้อยนะฮะที่ไร่ของพี่รัตดานะฮะเรียกว่าติดกับที่พักเลยนะฮะเพิ่งเริ่มปลูกนะฮะนี่เพิ่งเริ่มปลูกนะดูต้นก่อนสูงเลยหัวแล้วนะฮะอ้าวนี่เราคุยหน่อยอ้าวสวัสดีโอ้พี่เมย์พี่รัตดาสวัสดีโอ้คณะมาเยอะเลยมาเยอะมาเยี่ยมชม คณะทัวร์มาด้วยนะฮะมาให้เห็นของจริงก็บอก เมืองนอกไม่เคยเห็นเด็กนอกไม่เคยเห็นอ้อย เพิ่งเริ่มไหมพี่แก นี่ปีแรกอ้อยปีแรกค่ะ เข้าไปข้างใน นี่ก็ตอนหนึ่งเนี่ยเหรอ ตอนหนึ่ง โอ้นี่ตอนหนึ่งยังท่วมหัวแล้วนะ ใช่ อันนี้ระยะเวลาในการปลูกกี่เดือนกี่วันแล้ว ตอนนี้ได้7 เดือนละ 7 เดือน 7 เดือนละ โอ้ ความแตกต่างระหว่างใช้กับไม่ใช้มันยังไง ปีเดือนตัดก็ตอนนี้ก็กล่าวว่าปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว เพราะ ถึง มัน จะ เป็น ตัด อ้อยใหม่ แล้วก่อนหน้าที่พิรดาไม่ใช้อ่ะ เออ ลอง ถ้า เล่า ไม่ ให้ ใช้ ชาว เมื่ บ้า อน ปี ฟังดิ ที่แรกๆเลยเท่านี้เอง แค่ไหน เสมอหัว อ้าวแค่ไหลพี่ ใช่ ประมาณนี้ ลำเล็กลำก็อย่างแบบนี้ หมายถึงขนาดของลำอ้อยก็จะเล็กใช่ไหมจะเล็กลงแล้วก็ต้น น้อย จะน้อยคือต้นสั้นนะ ต้ นะ นมันคือว่าต้นหนึ่งก็มีแค่ เต็มที่สูงแค่ไหนเต็มที่สูงแค่ไหน สูงก็เสมอหัวแค่นั้นเอง แต่พอมาใช้ซุปเปอร์กรีนเป็นไงพี่ เกินหัว มันเกิน ขนาด อ้าว เกินไซส์ อันนี้ฟ้องด้วยภาพแล้วมันเห็นแล้วโอ้โหนี่ขึ้นไป อันนี้2 เท่าตัวเลยนะเนี่ย แล้วมีโอกาสขึ้นสูงอย่างไหมเนี่ย มีก็ยังอยู่อีกประมาณ3 เดือน อีก3 เดือนน่ะ อีก 3 เดือนจะสูงขนาดไหน โอ้ที่ว่ามองเห็นเครื่องบินน่ะนะขนาดนั้นแล้วนะพี่น้อง นี่ น้ำนะ นี่กี่ไร่ แปลงนี้ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ คืออ้อยรอฝนอ้อยรอฝน อ๋ออ้อยรอฝนไม่มีน้ รอฝนไม่ 16 ไร่ สามสิบ 36 ไร่ นี่เลยเนี่ยต้นหนึ่งออกนี้เลยกอหนึ่งออก โอ้โห นี่เลย กอ ก็เย ก อะ อใหญ่ กอเยอะมาก เขาเรียกกอ ไม่ใช่แค่เดี่ยวๆนะ เป็นกอเป็นอะไรนะฮะ หนึ่งท่อนมันแตก พิรดาเนี่ยกี่ไร่ 36 ไร่ค่ะ ตอนนี้3 กว่าไร่เนาะเห็นไหมตรงนู้นที่ ตอนนี้เฉลี่ยได้ไร่กี่ตันนะพี่รัตดา ค่ะ เฉลี่ยได้ละ ครับต่อไร่กี่ตัน ก็เมื่อที่ยังไม่ได้ใช้มันได้แค่ไร่หนึ่งเพิ่งจะ9 ตัน 10 ตัน โอ้ เต็มที่10 ตัน แต่พอใช้ ก่อนหน้านั้นนะพอใช้ซูเปอร์กรีนได้เป็นไง เพราะมันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำแล้วมันก็ไม่ค่อยใหญ่ มันจะเขียว ไม่ใหญ่ ไว้มันไม่เขียว เพราะ เพราะมันไม่มี แต่ น้ ไร่นี้เพิ่งใช้ซุปเปอร์กิน ำเพิ่งใช้ปีนี้ เพิ่งใช้ปีนี้ปีที่แล้วไม่ได้ใช้ อันนี้กาได้กี่ตันต่อไร่ครับ ก็ปีนี้ก็กล่าวว่าน่าจะ20 ขึ้นนะ ที่แล้วเวลาไปทานอะไรหนูจะไปทานอะไรหนู อ๋อน่าจะ20 ขึ้นนะ เพราะมันเป็นปีแรกไง ถ้าปี2ก็คงจะ20 ขึ้นเหมือนกันแต่ ความแตกต่างระหว่างพอมาใช้ซูเปอร์กรีนแล้วเป็นไงฮะ ดีอ่ะ สุดยอด สุดยอด พี่เดือนบอก สุดยอดนี่คือครบแล้วมันสุดยอดทุกอย่างเลย ประหยัดด้วยใช่ไหมได้ข่าวว่า ก็ ประห ไร่ ยัด นี้ มาก 36 ไร่ก็กล่องเดียวเอง กล่องเดียวอ๋อ ก่อนนั้นใช้ปุ๋ยไปเยอะไหมพี่ดา ใช้ปุ๋ยเยอะไหม30 กว่าไร่ก็ใช้ประมาณ2-3 ตัน 2-3 ตันเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ ประมาณ 6-7 หมื่นถึงไหม3 ตัน ตันหมื่น ตันหนึ่งก็ประมาณ 17,000-18,000 เเกือบ 60,000 เกือบ60,000 เกือบ60,000 แต่อันนี้ใช้ของเราไป 7,000 เอง ใช้ไปกล่องหนึ่งเต็มๆเลย นะฮะ กล่องหนึ่งชื่อกี่ละชื่อกี่ละพี่ ก็หนูใช้คือว่ากล่องหนึ่งเนี่ยหนูผสมน้ำก็คือว่า5 เม็ดเลย5 แคปซูล ต่อน้ำกี่ 2 ถัง100 ลิตร 300 ลิตร 5 แคปซูล ถัง200 ลิตร ถัง200 ลิตร ฉีดได้ประมาณ5 ไร่ ฉีดได้5 ไร่นะฮะง่ายไหมการผสมการทำอะไร ง่าย ใช้ง่าย ไม่ยุ่งยาก จากไวก็ช้าลง อ่า อ๋อได้ข่าวว่าพี่รดาเนี่ยเขาใช้อีเขียวซูเปอร์กรีนเราเนี่ยนะ เคยฉีดแล้วก็ได้เอาอ้อยไปประกวดเลยนะพี่ลองเล่าให้ฟังได้รางวัลด้วยนะคุณพัน อ๋อเอาไงพี่ ได้แล้ว มี มี ประกวดที่ทางบ่อพลอยห้วยกระเจ้า ค่ะ บอก มี ร กา อ ร ย ทำตั้งแต่เขาถ่ายที่ไว้ ค่ะ เราก็ขึ้นรถถ่ายวิธีทำคือว่าทำยังไงปลูกยังไงทำหมดทุกอย่าง สู้กันระดับเท่าแก่อ้อยเขาได้ไหมเราได้อันดับที่ 2 อืม เพราะว่าเขาเป็นอันดับที่ 1เพราะเขาโรงงานเท่าแก่ อืม ระดับโรงงานกับคนทั่วไปเลยนะ แต่เรามาตามระดับ2เลยนะ อืม ไม่ธรรมดานะครับ กี่ปีซ้อนครับกี่รางวัล คนประกวดเยอะไหม ได้รางวัลกี่ปีแล้วเนี่ย ปีนี้นะคะ ได้รางวัลมากี่ปีแล้ว 3 ปีแล้วค่ะ 3 ปีซ้อน สวย อ๋อ อ้อยสวย 3 ปีซ้อน โอ้โห แล้วไม่หยุดแค่นี้ ไม่หยุด นะเรื่อยๆเลย 4-5 ปีต่อไป รวยต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด โอเค ก็ได้โล่มานะคะ ได้โล่มาด้วยนะ สบายเลย ต้องโชว์ ดูใบเขียวยังไงเดี๋ยวมันก็สูงขึ้นอีกแล้วเนี่ย สวยนะ เวลาเขาประ
กวดเขาก็ตัดอย่างนี้ไปเหรอคะพี่ระดา ถ้าประกวดก็คือว่า เยอะไหม ต้องตัดให้มีรากติดนิดหน่อย อ๋อเห็นความสมบูรณ์ของ ต้ ต้ อง น ขุด ของ เปลือก ด้วย แล้วก็เปลือกไปยันยอดเลยแล้วเขาก็จะมัดแล้วไปตั้งโชว์กัน แล้วเขียนว่าตัวนี้มาจากอำเภออะไร แล้วกี่คนนะกี่ไอ้นี่ไปตรวจประกวด ก็ เยอะไหม ตอนนั้นก็ประมาณ 17อำเภอ โอ้โหเป็นอำเภอเลยคิดเป็นอำเภ โอ้ อเลย ลำ เหร เภ อ อหนึ่งจะมีตั้งกี่ ว่า 109นะ อำเภอละคนหรือว่าอำเภอหลาย อำเภอละคน ตัวแทนส่งมา โอ้ โอ้นี่จาก คือดีที่สุดในอำเภอนั้นน่ะ มัน ส่งไป แต่ละโรงงานผสมเลย เราได้อันดับ2เลยนะไม่ธรรมดา ไม่ธรร นะ มดาเลยนะ เออ แต่ว่าอ้อยสวยได้ระดับหนึ่งของจังหวัดทุกจัง นี่ หวัด ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวโล่อยู่ตรงนี้เปล่า หรือไม่ได้อยู่ โลอยู่บ้านแม่ อ๋อ ให้แม่ส่งแฟกซ์มาให้แม่ส่งแฟกซ์มา โอเคครับ ขอบคุณครับป้า ไปที่ต่อไป ไป บุกมันใช่ไหมมันใช่ไหม ปลูกมัน มันก็มีค่ะ โอเคครับสวัสดี อ่ะ ค ไป รับ ดูมันไปดูมันกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จ้า พี่เมย์จะโชว์ อ้าว นี่ บูม จะ เลยนะไม่โชว์เลย เดี๋ยวไปโชว์ตรงหน้ารถ โชยหน่อยไหม